วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกรซพาทุกคนมาเล่นกอล์ฟด้วยกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาไทยเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟการตีกอล์ฟคำศัพท์แรกที่ต้องรู้ค่ะนี่เรียกว่าไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรคะเอาไว้ตีลูกกอล์ฟตีลูกกอล์ฟไปที่ไหนคะไปลงหลุมลูกกอล์ฟก็จะอันนี้สมมติอันนี้เป็นหลุมลงหลุมแบบนี้มาดูกันนะคะอันนี้คือหญ้าเทียมหญ้าเทียมแปลว่าหญ้าไม่จริงมันเป็นสีเขียวแต่ว่าไม่ใช่หญ้าจริงๆส่วนหญ้าจริงๆอยู่ตรงนู้นนั่นคือหญ้าจริงๆนะคะตอนนี้เกรซอยู่ที่สนามกอล์ฟเป็นสนามไดฟ์กอล์ฟไม่ใช่สนามกอล์ฟจริงๆเป็นสนามไดฟ์คือสนามฝึกกอล์ฟเวลาเกรซเริ่มเก่งแล้วตีได้แล้วรู้สึกมีความมั่นใจเกรซจะไปเล่นที่สนามกอล์ฟจริงๆซึ่งบางที่ก็จะมี9หลุมบางที่ก็จะมีมากกว่า9หลุมบางที่จะมี18หลุมเป็นต้นไปมีใครรู้บ้างว่าไทเกอร์วูดส์เป็นคนอะไรคะถูกต้องค่ะเป็นคนอเมริกาแต่ว่ารู้ไหมคะว่าแม่เขามาจากที่ไหน3 2 1ประเทศไทยนั่นเองไทเกอร์วูดส์เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกานะคะแม่ของเขาเป็นคนไทยแล้วเขาเป็นนักกอล์ฟที่เก่งที่สุดในโลก stroke ในภาษาไทยก็คือ stroke ใช้คำเดียวกับภาษาอังกฤษเป็นไงคะ stroke ของ Grace สวยไหมคะวันนี้เกรซเอาไม้กอล์ฟมา2ไม้นะคะไม้กอล์ฟที่เกรซมีเป็นเบอร์7แล้วก็เบอร์4ไม้นี้ไว้ตีระยะไม่ไกลเกินไปไม้นี้ไว้ตีระยะไกลแล้วก็มีอีกไม้หนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือไม้พัตเตอร์หรือว่าไม้พัดภาษาไทยเรียกว่าไม้พัดซึ่งเอาไว้ตีในระยะใกล้ๆแต่ว่าวันนี้เกรซไม่ได้เอามาค่ะเห็นไหมคะไม้นี้หัวเหล็กเพราะว่าทำไมเรียกว่าไม้หัวเหล็กเพราะว่าทำจากเหล็กไม่ใช่ทำจากไม้หรือว่าพลาสติกหรือว่าอลูมิเนียมแต่ว่าทำจากเหล็กเราก็เลยเรียกว่าไม้หัวเหล็กค่ะเพราะว่ากีฬากอล์ฟไม่ใช่กีฬาที่มีต้นกำเนิดจากประเทศไทยคนไทยก็เลยใช้คำศัพท์ที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษเยอะตัวอย่างเช่น caddy par birdie ไม้พัตเตอร์ก็คือภาษาอังกฤษ putter ใช่ไหมคะ handicap และที่สำคัญที่สุด hole in one ก็คือ hole in one ในภาษาไทยนี่คือกระเป๋าไม้กอล์ฟถัดมารถกอล์ฟ